เที่ยวพัทยาฮาเฮไม่ไปทะเลก็ได้ไปชนไม่ไปทะเลไปไหนไปเที่ยวชุมชนเดินพลับหวานทำใจให้เบิกบานตื่นมารับแสงแดดยามเช้าหนีความวุ่นวายมาพบความสงบเรียบง่ายเดินออกมาดูชาวบ้านเขาทำอะไรกันมาเรียนรู้วิถีแบบชาวมุสลิมชาวบ้านเป็นมิตรยิ้มแย้มแจ่มใสลองมาแต่งตัวแบบชาวมุสลิมก็สวยเท่ไม่เบาสถาปัตยกรรมสวยๆนี่เห็นไหมเขาเรียกว่ามัสยิดแถมยังอยู่ใกล้กับโรงเรียนเด็กๆที่นี่น่ารักน่าเอ็นดูดูสิตั้งใจเรียนกันใหญ่เรียนรู้วิถีอิ่มแล้วมาอิ่มท้องกับอาหารรสเลิศลุงไพโรจน์การันตีมีแม่ครัวใจดีเตรียมวัตถุดิบชั้นดีไว้ให้นี่แวะไปป้อนนมแพะและรับความรู้จากกูรูตัวจริงใครกลัวไม่มีของฝากนี่สบู่จากนมแพะข้าวเหนียวหลายใจกระเป๋าหมวกพวงกุญแจทำเองเอาไปฝากเองภูมิใจละสิเที่ยวไม่เหมือนใครเจอผู้คนเจอรอยยิ้มเจอแบบนี้ที่ชุมชนเนินพลับหวานเที่ยวพัทยาฮาเฮไม่ไปทะเลก็ได้